หลายๆคนนะคะก็จะเคยได้ยินคำว่าไปดูฮวงจุ้ยบ้านไปดูฮวงจุ้ยโรงงานนะคะวันนี้นะคะพวกเราจะมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยคอนโดมิเนียมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเทปนี้เป็นเทปรีเควสใช่ไหมใช่เพราะว่าคือก็มีลูกเพจหลายๆคนที่เขามาอยู่ในเมืองเนาะแล้วเขาก็อยู่คอนโดทีนี้เวลาที่เราพาอย่างฮวงจุ้ยล่าสุดคือเราไปดูบ้านลูกเพจคนหนึ่งที่เป็นบ้านจัดสรรแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นไปดูเป็นออฟฟิศกับโรงงานก็เป็นบ้านในที่เดียวกันแต่เราไม่เคยทำหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยคอนโดเลยเขาก็เลยอยากรู้ว่าพี่อ๋อคะแล้วฮวงจุ้ยคอนโดเนี่ยคืออะไรคนไทยอ่ะชอบคิดว่าการดูฮวงจุ้ยดูแค่บ้านใช่จริงๆแล้วเรือก็ดูค่ะรถเข็นก็ดูค่ะหาบขายของก็ดูค่ะรถขายของที่เขาเรียกว่าฟู้ดทรัคก็ต้องดูฮวงจุ้ยค่ะคือจริงๆดูฮวงจุ้ยหมดเลยกันวิธีการดูคอนโดอ่ะจะคล้ายๆกับดูออฟฟิศเพราะว่ามันต้องดูที่ชั้นมันไม่ใช่แค่ดูที่ห้องมันต้องดูชั้นดูส่วนกลางดูทุกอย่างเลยโอ้แสดงว่ามันดีเทลกว่าบ้านอีกมากเหมือนดูบ้านในหมู่บ้านก็เหมือนกันเราก็จะต้องดูองค์ประกอบรอบนอกดูถนนดูทุกอย่างคือคนส่วนใหญ่ชอบไปดูแค่บ้านเลขที่จริงๆแล้วชั้นเนี่ยสำคัญสุดเลยเพราะว่าเราจะซื้อคอนโดแล้วเราดูแค่บ้านเลขที่ไม่ได้ชั้นด้วยนิดเราต้องดูชั้นนิดนึงเพราะว่าชั้นแต่ละชั้นเนี่ยจะค่อนข้างอันตรายทีนี้เวลาบอกว่าห้ามใช้อ่ะหมายความว่าชั้น6ก็ไม่ได้ชั้น26ก็ไม่ได้ชั้น36ก็ไม่ได้เลขนั้นอยู่ในชั้นเลขนั้นไม่ได้เลยก็คือมันจะทำให้เราค่อนข้างมีปัญหาอันนี้คือสำหรับคนที่เป็นชื่อเจ้าของใช่ไหมคะใช่เฉพาะชื่อเจ้าของนะคะแล้วเวลาอย่างสมมติบอกว่าเอาแต่พี่อ๋อเรากู้ร่วมมันจะมีเมนอยู่คนเดียวมันจะมีเมนอยู่คนเดียวนะคะต่อให้คุณกู้ร่วมเนี่ยชื่อมันก็จะเป็นเมนอยู่แค่คนเดียวดังนั้นก็ต้องระวังตัวเลขตรงนี้หลายคนนะคะจะมีปัญหาก็คือถ้าเป็นคอนโดกันเคยเห็นป้าที่ออกมาปุ๊บแล้วพอเปิดลิฟต์ปุ๊บเจอห้องเราเลยคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแสดงว่าปัญหามันจะเยอะหรือเป็นทางสามแพร่งอยู่ข้างบนก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าถามพี่อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วคุณไปอยู่หน้าลิฟต์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเสียงมันดัง everything welcome มาหาอยู่แน่นอนนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นทางสามแพร่งก็เหมือนกันส่วนใหญ่แล้วอ่ะฮวงจุ้ยที่ดีจริงๆที่แบบว่าเข้าไปเป็นหลืบแล้วก็ไปอยู่ตรงสุดท้ายเลยอ่ะห้องริมค่ะห้องริมคือห้องที่ดีที่สุดมีความเป็นส่วนตัวที่สุดใช่นะคะก็คือต้องบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีจะหาซื้อคอนโดก็ต้องดูในรูปแบบนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะพยายามอย่าซื้อคอนโดอกแตกคำว่าคอนโดอกแตกก็คือสมมุติว่านี่คือที่ดินใช่ปะแล้วมันมี2ตึกแล้วมันผ่ากลางผ่าตรงกลางให้เป็นรถวิ่งอันนี้เขาเรียกว่าอกแตกอย่าซื้อเพราะถ้าซื้อแบบนี้ชีวิตจะมีแต่ปัญหาเลยก็คือมีแต่เรื่องซื้อคอนโดแล้วพี่อ๋อให้ไหว้เจ้าที่ว่ายังไงไหว้มันหน้าระเบียงนั่นแหละจริงเพราะว่าต่อให้มันมีอะไรบางศีรษะอย่างน้อยมันก็อยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะให้กันบอกว่าเลขไหนสำหรับคนวันอะไรที่ไม่ควรซื้อนะคะก็ฝากไว้นิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นทิปเล็กเดี๋ยวให้กัดบอก2อย่างกัดก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยสอนคือจริงๆอ่ะด้วยความที่กัดรู้ใช่ไหมเวลาเราดูฮวงจุ้ยเราจะต้องดูด้วยตัวเลขของอาคารไม่ใช่ตัวเลขหน้าห้องใช่ค่ะถูกปะใช่ดังนั้นเนี่ยข้อหนึ่งของคนอยู่คอนโดเขาแก้ฮวงจุ้ยตัวเลขหน้าห้องได้ง่ายกว่าเราเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยมันต้องอยู่ที่พลังของแผ่นดินใช่เราไม่สามารถมาถึงแล้วก็แปะเลขแล้วก็บอกว่าเนี่ยแก้ฮวงจุ้ยทำไม่ได้เว้ยแต่คอนโดทำได้เราก็ต้องสอนเขาว่าบวกกันได้เท่าไหร่แล้วแปะด้วยเลขอะไรคนวันอาทิตย์เนี่ยค่ะห้ามอยู่ชั้นที่มีเลข6ประกอบไม่ว่าจะเป็นชั้น6ชั้น16ชั้น26 36ไม่ถึงนะคะอย่างคนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์จะลำบากนิดนึงนะคะห้ามอยู่ชั้นเลข1หรือว่าชั้น10อัพขึ้นไปอยู่21คนวันจันทร์ก็จะน่าสงสารนิดนึงเพราะอยู่ชั้น10 11 12 13 14 15 16ไม่ได้เลยใช่ต่อไปคนวันอังคารค่ะคนวันอังคารสบายหน่อยเพราะว่าชั้น20กว่ามันก็ไม่ค่อยมีแล้วก็คือเลข2ห้ามมีนะคะก็คือชั้น2ชั้น12ชั้น20อัพนะคะคนวันพุธค่ะเลข3นะคะก็คือห้ามอยู่ชั้น3ห้ามอยู่ชั้น13นี่ถามก่อนบางคอนโดไม่มี13แต่เป็น 12A ถือว่าเป็น13ไหมไม่เป็นถ้าเจ้าของก็เป็นคนทำนะใช่เพราะว่าบางคอนโดเขาบอกว่า13เลขไม่ดีเขาเอาตามฝรั่งไงเขาเอาตามฝรั่งไม่12A โอเคงั้นคนวันพุธ12อยู่ได้ 12A อยู่ได้แล้วก็ห้ามเลข3นะคะต่อไปคนวันพฤหัสค่ะเลข7ค่ะคือชั้น7ชั้น17
นะคะเลข7ในนั้นนะคะคนวันศุกร์ค่ะก็เป็นเลข8นะคะชั้น8ชั้น18ชั้น28อะไรอย่างนี้นะคะสุดท้ายนะคะคนวันเสาร์ค่ะห้ามมีชั้น4ชั้น4ชั้น14ชั้น24อย่างเงี้ยไม่โอเคนะคะใครที่อยู่คอนโดนะคะแล้วต้องบอกว่าตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขห้องนะคะแต่เลขตึกเช่นอย่างสมมุติว่าคอนโด13/442สมมุตินะคะ13ข้างหน้ามันก็คือเลขของตึกแต่เอาให้ชัวร์ต้องเดินไปถามคอนเชียสข้างล่างก็คือตรงอินโฟเมชันนะคะเข้าไปถามเขาว่าบ้านเลขที่ตึกเนี้ยบ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็เอามาบวกกันเดี๋ยวมีคนมาดราม่าเราแก้แค่หน้าประตูแปะหน้าประตูเราให้เฉยแค่หน้าประตูเลยแปะแค่เลขหน้าประตูเหมือนกับบางคอนโดแต่ต้องมีอันนึงเป็นข้อ accept ไว้เลขนี้ต้องเป็นเลขไทยเท่านั้นอาราบิกไม่ได้อันนี้ที่ทำได้เพราะว่าข้อที่1ไม่ใช่สาธารณะข้อที่2ไม่ใช่อำนาจของแผ่นดินบ้านเลขที่คนธรรมดาไม่ได้แก้ไม่ได้คอนโดทำได้เพราะว่าคอนโดมันไม่ได้อยู่ในที่ที่เป็นแผ่นดินไงนนท์มันอยู่ลอยกลางฟ้าแล้วที่สำคัญอ่ะตัวเลขที่ใช้อ่ะไม่ได้เป็นตัวเลขห้องแฟดได้ตำรวจไม่ได้ถ้าเป็นของรัฐไม่ได้ถ้าเป็นของรัฐทำไม่ได้ รัฐบาลไม่อนุญาตนะคะถ้าบวกกันแล้วตกเลข1นะคะเราก็ไปแก้เลขห้องเราเป็นเลข6กับเลข4คือ64หรือ46ก็ต่อก็ได้นะโอเคถ้าบวกกันถ้าบวกได้สบายถ้าบวกกันแล้วได้เลข2นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่11 20ก็คือเลข2อย่างเดียวใช่ไหมคะให้คุณแปะเลข2กับเลข7เนาะสลับได้นะจริงๆสลับได้7 2 2 7คือคุณจะแปะยังไงก็ได้อยู่หน้าประตูแปะไปเถอะสติกเกอร์น่ารักอย่างเงี้ยค่ะต่อไปถ้าบวกกันได้3นะคะไม่ว่าจะเป็น1 2 30หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้คุณแปะเลข7กับเลข5หรือว่าเลข5กับเลข7นะคะต่อไปเลข4ค่ะถ้าคุณบ้านเลขที่คอนโดบ้านเลขที่นะคะไม่ใช่เลขที่ห้องบ้านเลขที่อยู่ด้านหน้าบวกกันได้4ไม่ว่าจะเป็น2 2 3 1 1 3 4 0นะคะก็ให้คุณใช้เลข1กับเลข6นะคะหรือว่าเลข6กับเลข1ตามมาด้วยถ้าคุณบวกกันได้เลข5นะคะไม่ว่าจะเป็น3 2 4 1 1 4อะไรอย่างเงี้ยก็ให้คุณใช้แปะเลข3กับเลข1นะคะต่อไปถ้าผลบวกได้6นะคะไม่ว่าจะเป็น3 3 4 2 5 1 6 0อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แปะเลข5กับเลข3นะคะต่อไปถ้าผลรวมนะคะได้เลข7ไม่ว่าจะเป็น5 2 6 1คืออะไรก็ได้ที่มันรวมกันแล้วได้เลข7เงี้ยค่ะให้คุณแปะเลข1กับเลข6นะคะต่อไปสุดท้ายค่ะถ้าผลรวมนะคะได้เลข8ไม่ว่าจะเป็น4 4 5 3 7 1 1 6 2อะไรเงี้ยก็ให้ใช้เลข4กับเลข2นะคะมาแปะบวกกันได้9ล่ะถ้าบวกกันได้9เหมือนเลข1เลยค่ะก็คือใช้เลข6กับเลข4นะคะหรือ4กับ6เห็นไหมง่ายคือจริงๆแล้วมาจะบอกว่าคอนโดมันมีข้อดีก็ตรงนี้แล้วคือมันแก้ด้วยตัวเลขเพราะเป็นนิติไงเราจะสามารถใช่มันเป็นนิติมันไม่ได้เป็นแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินมันก็จะต้องยุ่งยากเล็กน้อยนะคะก็ถือว่าเป็นข้อดีทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครชอบข้อมูลที่เราให้นะคะเอาไปใช้กันแล้วดีนะคะก็ช่วยมาคอมเมนต์บ้างพวกเราจะได้ไม่เหงาแล้วก็อยากได้อะไรก็ให้บอกแล้วก็ช่วยกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ถ้าให้ดีก็กดติดตามเพจแล้วด้วยค่ะไปเพจที่ Facebook นะคะรับรองว่ามีเรื่องสนุกเล่ามันๆเยอะแยะเลยจริงนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ